ประเทศกรีซนอกจากจะมีความเป็นมาที่ยาวนานและอุดมไปด้วยงานศิลปะและสถาปัตยกรรมต่างๆอันงดงามแล้วก็ยังเป็นประเทศที่มีธรรมชาติอันสวยงามโดยเฉพาะชายหาดและหมู่เกาะทั้งหลายอีกด้วยจนกระทั่งนักท่องเที่ยวหลากหลายเชื้อชาติต่างก็ปรารถนาที่จะมาชมความงามของหาดทรายขาวและระลอกคลื่นที่สาดซัดเข้าชายฝั่งประเทศกรีซนั้นมีเกาะทั้งสิ้นประมาณ 6,000 เกาะแต่ที่ได้รับความนิยมนั้นมีอยู่200 เกาะซึ่งเกาะที่สวยงามและน่าสนใจจะมีเกาะอะไรบ้างติดตามได้ในเกาะที่สำคัญและสวยงามของกรีซครับ 1. เกาะมิโคนอสเป็นเมืองที่ตากอากาศที่สำคัญของกรีซโดยเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะคิคาดิสซึ่งอยู่ในทะเลอีเจียนที่น้ำทะเลนั้นมีสีฟ้าสวยนอกจากทะเลสวยสายน้ำใสแล้วบ้านเรือนของประชาชนบนเกาะก็ยังทาสีขาวทั้งหมดทำให้เป็นเอกลักษณ์ของเกาะแห่งนี้ซึ่งบ้านเหล่านี้ก็จะตั้งเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบอยู่ริมชายหาดที่สำคัญของเกาะมิโคนอสเช่นหาดอากิออสซอสติสหาดพานามอสหาดพาราไดส์และหาดอีลิสและด้วยความที่มิโคนอสเป็นเมืองท่าที่สำคัญในอดีตดังนั้นจึงมีร่องรอยของท่าเรือเก่าปรากฏให้เห็นอยู่เป็นจำนวนมากโบราณสถานที่สำคัญบนเกาะมิโคนอสก็คือพระอารามเก่าที่นักวรรณคดีสันนิษฐานว่ามีการสร้างขึ้นตั้งแต่คริสตวรรษที่ 16นอกจากนั้นโบราณสถานที่ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเกาะแห่งนี้ก็คือกังหันลมแห่งมิโคนอสซึ่งมีจำนวนทั้งหมด16ต้นโดยเป็นสิ่งก่อสร้างในลักษณะแบบกรีกซึ่งเป็นหลักฐานชั้นดีที่ทำให้นักวรรณคดีได้รู้ว่ากระแสลมเป็นสิ่งสำคัญบนเกาะแห่งนี้สำหรับชาวประมงในยุคโบราณในปัจจุบันกังหันลมเหล่านี้ได้รับการบูรณะจนสวยงามและเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชม 2. เกาะซันโตรินีหรือที่มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าซีราเป็นเกาะที่อยู่ในทะเลอีเจียนห่างจากแผ่นดินใหญ่ของกรีซไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ200กิโลเมตรโดยเมื่อปี 2011 นั้นมีการสำรวจจำนวนประชากรครั้งใหญ่แล้วก็พบว่ามีประชากรอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ประมาณ 15,550 คนและมีพื้นที่ประมาณ 90.6 ตารางกิโลเมตรเคยเกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่บนเกาะซานโตรินีเมื่อ 3,600 ปีก่อนซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ส่งผลร้ายทางอ้อมไปยังเกาะครีตจนกระทั่งอารยธรรมบนเกาะต้องสูญสลายไปเนื่องจากเกิดเหตุการณ์สึนามิขึ้นและคลื่นยักษ์สาดซัดขึ้นไปบนเกาะครีตแม้ว่าจะเคยเกิดเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่บนเกาะซานโตรินีก็ตามแต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังถือได้ว่าเกาะแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ใช้ดูพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามมากแห่งหนึ่งของโลกนอกจากนั้นบ้านเรือนและอาคารต่างๆที่ตั้งอยู่บนเกาะนี้ก็ยังทาเอาไว้ด้วยสีขาวสะอาดตาหลังคาก็ทาด้วยสีฟ้าทำให้อาคารเหล่านี้สวยงามและดูกลมกลืนไปกับเกาะแห่งนี้มากยิ่งขึ้นอีก 3. เกาะครีตหรือเกาะครีตีในการออกเสียงแบบกรีกส่วนในภาษาอิตาเลียนนั้นเรียกว่าคันเดียเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาหมู่เกาะต่างๆของประเทศกรีซและเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นลำดับที่ 5 ของเกาะต่างๆที่อยู่ในเขตของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในยุคโบราณเกาะครีตเคยเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมมิโนอันซึ่งเมื่อ 2,600 ถึง 1,400 ปีก่อนคริสตกาลนั้นเคยเป็นแหล่งอารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดของกรีกก่อนที่อารยธรรมไมซินีจะเข้ามาแทนที่และในสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นเกาะครีตก็เป็นที่ตั้งของกองทัพเรือของอิตาลีเกาะครีตเป็นเกาะที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่สวยงามจนกระทั่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของกรีซเช่นพระราชวังคานอสซอสซึ่งมีภาพจิตรกรรมบนฝาผนังอันเก่าแก่ถึง 4,000 ปีหรือป้อมปราการเรทิมโนรวมถึงท่าเรือเก่าแก่อีกหลายท่าและการไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่ชายหาดฟาลาซานา 4. เกาะอามอร์กอสอยู่ในทะเลอีเจียนและอยู่ในหมู่เกาะคริคาดิสมีรูปทรงคล้ายกับซิก้าและมีความยาว30 กิโลเมตรโดยมีเมืองคอราที่อยู่กลางเกาะเป็นเมืองหลวงของเกาะและมีแม่น้ำคอราเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ทอดตัวยาวอยู่กลางเกาะซึ่งถ้าหากเราเดินลัดเลาะไปตามแม่น้ำสายนี้แล้วก็จะพบกับบ้านเรือนที่ทาสีขาวเหมือนกันทุกหลังตั้งเรียงรายกันอยู่โดยที่บานประตูและหน้าต่างทาสีสันสดใสตัดกับตัวบ้านนอกจากนั้นภายในตรอกแคบๆก็ประดับประดาเอาไว้ด้วยดอกไม้หลากสีสันส่วนโบราณสถานที่ยังคงอยู่ก็คือปราสาทในแบบเวนิสอันหรูหราและโบสถ์ที่สุดแสนอลังการ
ส่วนกิจกรรมสำคัญที่นักท่องเที่ยวนิยมมาทำบนเกาะอัมมอร์กอสก็คือการดำน้ำโดยเฉพาะที่อ่าวเอจิอาลีเนื่องจากที่ใต้ผืนน้ำบริเวณนี้มีโบราณวัตถุที่น่าสนใจจมอยู่เป็นจำนวนมากเหมาะสมกับผู้ที่สนใจในทางโบราณคดีนอกจากนั้นคู่บ่าวสาวก็นิยมมาทำพิธีสมรสกันที่ชายหาดของอ่าวเอจิอาลีอีกด้วยเนื่องจากชายหาดแห่งนี้มีความสวยงามมากที่สุดบนเกาะอัมมอร์กอสด้วยความที่ชายหาดและทิวทัศน์บนเกาะอัมมอร์กอสมีความสวยงามจึงมีการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Big Blue ซึ่งเป็นภาพยนตร์สัญชาติฝรั่งเศสบนเกาะแห่งนี้อีกด้วย 5. เกาะไคนอสเกาะไคนอสตั้งอยู่ทางตอนใต้ของทะเลอีเจียนและอยู่ห่างจากท่าเรือของกรุงเอเธนส์เพียง56ไมล์ทะเลหรือ104กิโลเมตรโดยเป็นหนึ่งในหมู่เกาะคิคลาดิสและอยู่ระหว่างเกาะเคียและเกาะเซลิฟอสมีแนวชายฝั่งยาวรวมกันประมาณ100กิโลเมตรส่วนบริเวณที่สูงที่สุดของเกาะก็คือยอดเขาของภูเขาคาโคโวโลที่มีความสูงประมาณ365เมตรส่วนจุดเด่นของเกาะก็คือสันทรายที่โผล่ขึ้นมาบนเกาะจนกระทั่งดูเหมือนทะเลสีฟ้าสวยแหวกออกเป็นทางยาวมีการค้นพบซากบ้านเรือนของมนุษย์โบราณบนเกาะไคนอสซึ่งหลังจากที่นักวรรณคดีได้ตรวจสอบก็สันนิษฐานว่าซากของที่พักอาศัยของมนุษย์โบราณนี้น่าจะมีอายุอยู่ในช่วง 10,000 ถึง 8,000 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งตรงกับช่วงเวลาของยุคหินกลางนอกจากนั้นก็ยังมีเศษซากของสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะแบบออตโตมันหลงเหลืออยู่ด้วยเนื่องจากในปี 1617 เกาะไคนอสเคยตกอยู่ในความครอบครองของอาณาจักรออตโตมัน 6. เกาะคาสเตโลริโซเกาะคาสเตโลริโซอยู่ในทะเลอีเจียนทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศกรีซโดยสถานที่อันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเกาะก็คือถ้ำสีน้ำเงินหรือบลูเคฟถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำหินปูนเกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเลจนกระทั่งเป็นถ้ำกว้างสวยงามมีความลึกประมาณ60เมตรและกว้างประมาณ25เมตรแต่ที่ปากทางเข้ากลับมีความกว้างเพียง2เมตรและสูงเพียง1เมตรเท่านั้นทำให้นักท่องเที่ยวที่นั่งเรือเข้าไปชมความงามของถ้ำต้องนอนราบลงไปกับพื้นเรือส่วนเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเข้าชมก็คือในช่วงเช้าเท่านั้นเนื่องจากพระอาทิตย์จะอยู่ใกล้กับผิวน้ำมากที่สุดจนกระทั่งทำให้แสงเกิดการหักเหกับน้ำและเกิดแสงสีฟ้าระยิบระยับไปทั่วทั้งถ้ำก่อให้เกิดจินตนาการอันกว้างไกลของผู้ที่ช่างฝันได้โดยแสงอาทิตย์จะส่องเข้าไปในถ้ำได้ลึกประมาณ50เมตรเท่านั้นส่วนสาเหตุที่น้ำในถ้ำส่องประกายสีน้ำเงินก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าในน้ำทะเลภายในถ้ำมีแร่เหล็กผสมอยู่เมื่อการชมถ้ำสีน้ำเงินต้องนั่งเรือเข้าไปในเส้นทางที่มีขนาดเล็กเช่นนี้ดังนั้นจึงต้องตรวจสอบสภาพดินฟ้าอากาศและเวลาน้ำขึ้นและลงให้ดีเนื่องจากอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้ถ้ำสีน้ำเงินที่เกาะคาสเตโลริโซมีขนาดใหญ่กว่าถ้ำสีน้ำเงินหรือบูกรอตโตที่เกาะคาปรีประเทศอิตาลีเกาะของประเทศกรีซนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และความสวยงามทางธรรมชาติที่หลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวแต่ต้องบอกครับว่ายังมีเกาะอันงดงามอีกเป็นจำนวนมากของประเทศอิตาลีที่รอให้เราไปชื่นชมกับความงามเหล่านั้นครับ